ขวามือครับเข้าคลองวาอ๋อเข้าคลองอัมพวาคลองบางจากแล้วก็จะมาเอาที่เดี๋ยวเราจะเข้าไปในอัมพวาข้างล่าง เข้าคลองวาขนาดของมัน เงียบจัง จะส่งมาให้แม่ดู เนาะน้ำโมเงียบจัง ว้าวคุณแม่กินอย่างเดียว น้ำโมนั่งกินยังไม่เดือดท้องไว้ตอนกลางคืนเลยเหรอนี่ไงลูกปลูกผักแบบไฮโดรลิกแบบจากผักจาก ยู มุ้ง โรนิก แล้วป้าหรือบอกปลูกบอก ว้าว เด็กกินเยอะนะลองกินกินเยอะ200กิน200ให้โดนเย็นก็จริงแต่ว่ามันไม่เรือลำนี้ก็สามารถเช่ารถได้นะคือประมาณ2,000 บาท อ๋อ ครั้งแรกครอบครัวเล็กๆกับพ่อแม่ลูกมันเป็นเอาเรือที่มาทำเป็นรีสอร์ท อ๋อโอ้ สไตล์เก๋ๆ แปลกดีเลยมีเรือด้วยไปไปอ้าวไปบอกว่าลุงนี้นั่งตั้งนานแล้วไหมตื่นเต้นไหม ราคาปีนี้ลงมาไหม อ่า โอเคนั่งเรือเสร็จเมื่อกี้ เป็นไงบ้างครับปลายเป็นไงบ้าง 15 กิโลเวียนยาวเลยครับ เดี๋ยวสนุกไหมนั่งอีกไหมนั่งอีกไหม ไม่เอา จันเจ้าเหรอจันเจ้านั่งอีกไหม ไม่เอา เอาทำไมอ่ะ นั่งอีก2-1ใครอยากนั่งอีก ยกมือ ไม่ไม่นั่งไม่อยากนั่งอีกโมไม่อยากนั่งอีกเหรอ โอ้2 มือเลย4 8โอ้ย อ๋อสี่ เนาะครับโมไปละ เดี๋ยวเขาสั่ง